นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันในครั้งการ reaction นะผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับกับการทำซีรีส์เรื่องต้องรักมหาสมุทรนะฮะ EP ที่2 EP แล้วสนุกสนานเลยเนาะน่ารักมากด้วยนะครับผมต้องรักกับมหาสมุทรนะEP นี้มหาสมุทรจะเอาชนะใจต้องรักได้หรือเปล่าเขาจะกวนต้องรักจนรู้สึกว่าต้องรักเขาแบบว่าโมโหหรือหงุดหงิดหรือจะเป็นการกวนที่ต้องรักรู้สึกว่าใจอ่อนลงเรื่อยๆก็ต้องมาดูกันต่อใน EP ที่2นะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนนะครับถ้ามีไมวายแล้วก็ไอฉีอี้ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมก็ต้องรักมหาสมุทร EP ที่2ครับไปเลยบางทีก็นึกสงสัยเซ็กของผู้ชายคนนี้รสชาติจะเป็นยังไงสงสัยอะไรที่แบบเธอสงสัยอะไรก็เรื่องอื่นก่อนก็ได้สงสัยเรื่องเซ็กเลยเหรอกูเขียนนิยายไม่ได้แหละตาฟูนไม่เอาอ่ะตกกระปกคุณพูดนิ่มน้อยใจแย่เลยอุตส่าห์เดินลงไปล้างมือไม่เบานะต้องรักเธอเนี่ยกินเหมือนจะดูดดีคนละเนี่ยอ้ออ้อเพราะเธออยากได้รสชาติเซ็กกับเขาใช่ไหมล่ะเธอถึงทำแบบนี้รู้ไหมตอนที่ผมเจอคุณครั้งแรกผมอยากทำเลยกวนตีนฉันมั้งผมอยากรู้ว่าไอ้ผักที่โวยวายแบบนี้เนี่ยรสชาติเป็น
คนนึงอยากรู้รสชาติเซ็กคนนึงอยากรู้รสชาติปากเอาเข้าไปชิมเลยไหมล่ะอ่ะชิมให้มันจบๆปะ อยากรู้อ่ะ แกงแน่เลย โอ๊ยไหนคุณผมดูหน่อย อุ้ยโดนหอยบ้าง โอ๊ยเบา บทที่สองคลื่นกลางมหาสมุทร หน่อยสิพี่รักลองหน่อย พี่รักต้องบอกพี่วีให้มุกนะว่าห้ามใช้มุกแบบนี้เนี่ย ขอโทษค่ะ ไม่สามารถติดต่อได้ค่ะ เอาวะไอ้มุก เฮ้ย มุกทำใจมาจากครึ่งชั่วโมงแล้วนะ พี่วีรู้ได้ไงอ่ะ พี่รัก พี่รักรับหน่อยดิเฮ้ยพี่รักต้องบอกพี่วีให้มุกนะว่าห้ามใช้มุกแบบนี้เนี่ย แล้วถ้าไหวรับไปอะมันไม่รับหรอก เวลานี้นะ ถ้ามันยังไม่ตื่นก็คงอยู่บนเตียงกับผู้ชายสักคนนี่แหละเข้ามาได้แล้วพี่รักไม่ใช่คนแบบนั้นสักหน่อย ๆโอ้ยเร็วๆอ่ะเจ็บนะครับ ผมเสกให้หายเจ็บได้นะเอ้ยมันสกปรกไม่มีส่วนไหนของคุณที่สกปรก อ่ะคืนนี้ฉันไม่ได้คนนี้แหละปะคืนนี้ได้คนนี้แหละฉันว่าไม่พ้นละโอ้โหอ่ะปะไปดูดนิ้วเขาเลยดูดกลับเลยอ่ะตายไปแล้วอาจจะ ฉันจะไม่เอานายขึ้นเตียง นี่ก็ไม่ใช่เตียงนะครับ เอาดอกันไปเลยจ้ะหาดทรายริมทะเลไม่เอาขึ้นเตียงแต่เตียงของนางเงือกจ้ะหาดทรายโอ้ตายอาปาก เธอแพ้เขานะเธอบอกจะไม่เอาเขาขึ้นเตียงเธอจะไม่คบกับเขาอีกแล้วเนี่ยแพ้นะต้องรัก ไม่ใช่ตาคุณ ตายเดี๋ยวพอก่อน ทำไมครับ มหาสมุทรพาฉันกลับห้องเดี๋ยวนี้เลย อ๋อได้แล้วได้ไอเดียแล้วแต่งนิยายแล้ว ดูสิมือตกว่ะ เซ็งหรือฝีมือตก เขียนต้องรัก เงียบหน่อย ฉันทำงานอยู่
อนนี้เลยค่ะพี่วี ไฟติดแล้ว ไฟก็ติดแล้ว งั้นมุกขอกลับก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อนมุก อะไรคะ ไฟก็ติดแล้วไง แล้วมุกจะทิ้งพี่ในกองขยะเหรอ พี่ก็เอาไปซักเองสิลืมไปแล้วเหรอว่าพี่อะเป็นผู้หญิงที่ทำอะไรเองไม่เป็นเลย พี่วีมุกซักผ้าที่พี่หมกเอาไว้3 อาทิตย์เสร็จแล้วนะ ดูดฝุ่นห้องให้เราด้วย แล้วมุกก็จะกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวสิ อะไรคะ อย่าบอกนะ ว่าจะให้มุกล้างจานอะเพราะว่ามุกล้างแล้วเปล่างั้นมุกกลับแล้วนะ โอ๊ย พี่วีปวดท้องจังเลยพี่วีพี่เป็นอะไรอ่ะพี่วีพี่หิวข้าว โอ้โห เอางี้เลยเหรอ เห็นแบบนี้เลยเหรอ บอกนะคิดตังค์นะคุณ ทุกทีเงินมางานไปเมื่อกี้เห็นบริการขนาดนั้นยังจะมาอบเป็นอีกอ่ะขาดทุนสะบัดแม่หมด มึงก็35,000แถมทุกอย่าง ต้องเพิ่มเงินด้วยเหรอเนี่ย เท่าไหร่พี่ชายขาดเท่าไหร่ ฉันจะให้นายนอนกับฉันน่ะคุณจ่ายเท่าไหร่ ว่าทำไมเขาขึ้นเตียง สุดท้ายก็แพ้ลูกยั่วเขาปะ5,000 พอไหม จะให้เอาฉันน่ะต้องจ่ายเท่าไหร่ฉันจะซื้อนายอ่ะต้องจ่ายเท่าไหร่กำแพงนะครับฉันจ่ายไว้ จิวลิ่งคือตัวเด็กโค้ชวะเนี่ย กัดเก่งเลยนะถ้าเธอเป็นหมาไงทุกอย่างอยู่ในกระเป๋า ถูกไซส์เดี๋ยวก่อนโอ้โหเธอพร้อมมาก เธอเหมือนต้องมากินเหยื่อที่นี่อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห สุดๆ คือเตรียมอุปกรณ์มาพร้อมเสียตัวมากอะเอาเป็นว่าชีวิตคือมันต้องมีเซ็กซ์เหรอเนาะมันถึงจะเขียนนิยายได้ พอเสร็จแล้วก็ลุก ฉันจะทำงานต่อ นี่ผมต้องกลับเลยไหมคุณ ก็ใช่สิ เสร็จแล้วปล่อยแล้วก็กลับไปได้แหละ จะเสนอหน้าอยู่ทำไม สบายตัวที่ผัวส่งเลยนะคุณอ่ะ เอาถุงยางไปทิ้งข้างนอก พอออกไปแล้วก็ล็อกห้องให้ด้วย อยู่ในสเตตัสชั่วครั้งชั่วคราว ซื้อกิน ไม่มีกอดส่งท้ายด้วยความรักหรอคุณ ออกไป ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะ ทำไมเพื่อนเขาเลือกคนมาดีจังเลยฮะ คุณคาริงตันเนี่ย ซีวอริงตันเนี่ยเขาเลือกมาดีจังเลย หรือเขาเคยได้มาก่อนแล้ว
เขาถึงเลือกเขาถึงเลือกว่าคนนี้แซ่บแน่ต้องเอามาให้เพื่อนอะไรเงี้ย ดีชิบหาย ดีชิบหาย ผ้าก็ซักแล้ว ห้องก็สะอาดแล้ว หลอดไฟก็เปลี่ยนแล้ว พี่วีก็อิ่มแล้ว งั้นมุกขอกลับก่อนนะ เดี๋ยวสิ อะไรของพี่วีอีกมุกไม่ใช่คนใช้ของพี่นะที่พี่จะใช้ทำอะไรก็ได้อะพี่แค่จะให้รางวัลไม่ใช่ว่าให้ไปล้างห้องน้ำอีกอะ อุ้ยเร็วเกิน รางวัลสำหรับเลขาคนเก่ง นี่จูบจากนางเอกเลยนะ บ๊ายบาย เราก็ชอบเขาใช่ไหมล่ะเนี่ยนี่ถ้าไม่ชอบนี่เป็นเรื่องผิดคอนเซนต์นะ ไม่ได้ขออนุญาตเลยมันจะหอมอย่างนี้ไม่โกรธนะนี่เธอเอาไปกระเป๋ามา2 ใบทำไมของเธอเยอะขนาดนี้ฮะ ต้องรักจะไม่เข้าใจ เธอมีวิธีเก็บของในกระเป๋ายังไง เอาน้ำหอมตั้งหลายขวด โอ้ยไปลูกรีบกลับไป คุณเนเน่นี่ใช้งานเยอะจริงๆนี่แบบว่าไอ้หมดนี่มันได้เชื้อพี่มันมาเต็มๆเตี๋ยอย่างเดียว ล้อมไปหมดน่ะไม่แบ่งใครเลย หล่อสมชื่อ เสน่ห์แรงสมชื่อเลยพี่ 45,000ค่าเมื่อวานเหรอ พอดีไอ้หลักไม่ชอบใช้ของร่วมกับใคร Hey girls He's mine ใช้เงินได้พร่ำเพรื่อและสิ้นเปลืองมาก ก็จะเป็นสาววายแล้วแบบ โอ๊ยฉันดีใจเขาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยใช้เงินกับเปลืองมาก เห็นเงินแล้วเป็นบ้าหรือไง ผมเป็นบ้าไม่ได้หรอกคุณ เจ้าของผม คงไม่อยากทำกับคุณบ้า ฉันไม่ได้หวงนาย นายจะคบกับใครก็เรื่องของนาย นายจะนอนกับใครก็เรื่องของนาย แต่พอฉันจ่ายเงินแล้วอ่ะ นายก็เป็นของฉัน แค่นั้น ฉันหิวข้าว เบื่ออาหารที่รีสอร์ทด้วย แล้วที่นี่อูเบอร์ก็ไม่มี ฉันขี่มอเตอร์ไซค์ก็ไม่เป็น พาไปกินข้าวหน่อย โอเค ผมรู้จักร้านอร่อย เดี๋ยวพาไปกิน มันก็ไปสิ คันไหนอ่ะ เดี๋ยวก่อนคุณ ผมพาไปกิน ไม่ได้แปลว่าผมจะจ่ายนะ คุณกิน คุณจ่าย โอเค รู้แล้ว แบ่งเรื่องกันชัดเจ ก็ น ข้าวฉันกิน ฉันก็ต้องจ่าย ทำไม หรือมีคนมาคับให้นายจ่ายเหรอ บางทีคุณก็น่ารักเป็นบ้าเลย ไปเดี๋ยวคุณ มาแล้วคุณ
แต่แบบนี้นะคุณ ซื้อเด็กโฮสไปต่างจังหวัดไปเที่ยวมากเลย มีประสบการณ์ ไม่ลงหรอกคุณ คืออะไร มันร้อนนะคุณ ไม่ลงเหรอไม่ เจ็บก้น เจ็บ ฮะ อะไรนะ คุณเจ็บอะไรนะ อุ้ยมันโกรธอะไรผมเนี่ย ก็มันเจ็บนี่ เจ็บอะไรครับในบอกผมสิ ก้อน ฉันเจ็บก้อน เพราะนายนั่นแหละ ไม่บอกฉันว่านั่งมอไซค์แล้วมันจะเจ็บ คันแรงหายใจคุณน่ารักแล้ว ใครใช้คุณ พูดอะไรอ่ะแล้วนายไม่กลัวชาวบ้านมาเห็นจูบกับผู้ชายเหรอ แล้วคุณกลัวไหมล่ะ ถ้าเขาเห็นคุณกอดกับผู้ชาย ไม่อ่ะ ฉันชัดเจนอยู่แล้ว อีกอย่างฉันถามนายก่อน นี่บ้านนาย ผมก็ไม่แคร์สายตาใครเหมือนกัน แน็กเริ่มสนใจเรื่องผมแล้วดิ เมื่อกี้นายพูดว่าไงนะ ผมบอกว่า คืนนี้ผมจะเบาแรงให้นะครับ ตกลงเจ็บเพราะว่ามีอะไรกันหรือเจ็บเพราะว่าเจ็บก้นกกที่มันซ้อนมอเตอร์ไซค์น่าจะเจ็บก้นกกที่ซ้อนมอเตอร์ไซค์มากกว่าปะถ้ามีอะไรเจ็บมันต้องเจ็บทุกตั้งแต่เช้าแล้ว ฉันจะบอกทุกคน ว่านายกับลูกน้องนายอ่ะรวมหัวกันหลอกนักท่องเที่ยว เรื่องของดีประจำก่อนนะ ผมไม่ได้บังคับคุณซื้อนี่ ผมเล่าอะไรให้คุณฟังดีกว่า ฉันไม่อยากรู้ แต่ผมอยากเล่า ฉันไม่อยากฟัง สักนิดนะคุณ ไม่ งั้น ผมพูดของผมเองก็ได้ ผมยอมรับ ผมจ้างไอ้ปาล์มไปโฆษณาแข่งในรีสอร์ท นั่นไง เห็นไหม ฉันจะบอกผู้จัดการรีสอร์ทว่านายกับน้องนายอ่ะหากินกับแขก แต่ผมมันไปโฆษณาเรื่องโปรแกรมดำน้ำ แต่ฉันได้ยิน คุณ ผมจะให้มันขายตัวผมทำไม ผมไม่ได้ขายตัวนะ มันพูดมันเองนั่นแหละ คุณคิดว่าโปรแกรมดำน้ำจากร้านเล็กๆเนี่ย จะอยู่ในโปรแกรมหลักของรีสอร์ทได้เหรอ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคุณ แรกๆเนี่ย ผมก็จ้างวานเด็กในพื้นที่ หรือแม้ก็วานเพื่อนที่ทำงานในรีสอร์ทให้บอกแขกกันปากต่อปากผมทำแบบนั้นอยู่เป็นปีๆ บางที่ก็ไล่ผมออกมา จนช่วงนี้แหละคุณ คนเริ่มมาสนใจอาชีพของคนในท้องถิ่น บางรีสอร์ทก็เลยยอมช่วยชาวบ้าน รีสอร์ทที่คุณพักเนี่ย ก็เป็นอย่างนั้น นี่พวกมึงไม่บอกเขาด้วยล่ะ ว่ามึงอ่ะ เป็นหัวหงอกของคนแถวนี้ เห็นแบบนี้นะคุณ มันน่ะเป็นตัวตั้งตัวตีของคนชุมชนแถวนี้เลยนะ เมื่อก่อนนะมีแต่คนหัวเราะเยาะมันนั่นแหละ แต่ตอนนี้ดูสิพูดฝรั่งก็เก่ง และพวกรวยๆสูงๆในรีสอร์ทอ่ะเขายอมคุยกับมันเลยนะ แล้วร้านนี้เนี่ยนะก็ได้มันนี่แหละ ช่วยมันเหมือนกัน เขาก็ดีเหมือนกันเนาะ ทำไมคุณ มองผมแบบนั้นเนี่ยตกหลุมรักผมแล้วเหรอ เรือพวกนั้นอ่ะ เป็นเรือประมงหมดเลยเหรอ ใช่ เมื่อก่อนเยอะกว่านี้คุณ แล้วนะที่คุณมองอยู่อะเรือพ่อผม เรือนาย เรือพ่อผมไม่ใช่เรือผม มันก็เหมือนกันนะ ไม่เหมือน
มันไม่เหมือนตรงที่ พ่อผมตัดทางผมปล่อยวัดไปนานแล้ว ผมกับพ่อเนี่ย ไม่ลงรอยกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเขาไล่ผมออกจากบ้าน ผมก็เลยหนีออกจากบ้าน แล้วไม่กลับไปอีกเลย นี่นายล้อเล่นใช่ไหม โอ้ยคุณ ผมจะไปล้อเล่นคุณทำไม คุณถามคนนั้นก่อนดิเขารู้กันหมดแหละ ตอนนั้นน่าจะสัก15อะไรมั้ง 15 แล้วนายอยู่ยังไง ไปอยู่กับป้า แล้วก็ทำงานทุกอย่างบนเกาะ คุณต้องไม่เชื่อแน่ ผมเนี่ยนะทำมาทุกอย่างแล้วบนเกาะนี้เนี่ย อะไรที่ได้เงินเนี่ยผมทำหมดเลยคุณ แล้วทำไมไม่กลับบ้าน พ่อเป็นคนพูดคำไหนคำนั้น น่าจะเป็นเรื่องเดียวมั้งที่เราเหมือนกัน มันก็อยู่ในเกาะเดียวกันไม่ใช่หรอ มันก็ต้องวนไปเจอกันบ้างไหมอะพ่อลูกอะ ผมน่าสงสารเหรอ ถ้าคุณคิดว่าผมน่าสงสาร ผมก็จะน่าสงสาร แต่ถ้าไม่ ผมก็จะไม่น่าสงสาร คุณล่ะทำไมอยากเป็นนักเขียน ก็มันสนุกดี แค่นั้น แรกๆมันก็สนุก ก็เนี่ย แต่พอมีคนอ่านมากขึ้น มันก็จะเริ่มมีคนบางกลุ่มที่ชอบจับผิดนาย ทำไมตัวละครถึงทำแบบนี้ ทำไม เหมือนเวลามีคนมาถามนายว่า ทำไมมังกรถึงอยู่ในโลกแฟนตาซี ก็เพราะมันเป็นโลกแฟนตาซีไง มันถึงมีมังกร อะไรที่มันไม่มีเหตุผลน่ะ มันทำได้แค่ในโลกนิยายไง แล้วคุณมีความสุขไหมกับสิ่งที่ท ทำไมอ่ะ ก็คงไม่มีนักเขียนชื่อต้องรักหรอก ำชีวิตแล้วเนี่ย ก็แค่นี้แหละคุณ แล้วคุณก็เก่งแล้วนะ มันพอมันคุยกันดีฟทอล์กที่มันรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันพัฒนา ไม่ ได้ เคย เร็ มี ว ใครมาคอยชมฉัน งั้นผมทำเอง ไอโคมในฐานะที่เป็นแฟนคุณคอนเนอร์สมึงรู้ไหมว่าคุณต้องรักเขามีปัญหาเรื่องงานหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันแต่คอนเนอร์บอกว่าเรื่องงานไม่ค่อยน่าห่วงคอนเนอร์บอกว่าพี่รักจัดการเรื่องนี้ได้อยู่แล้ว แต่เรื่องอื่นน่าห่วงกว่า เขาไม่ยอมตอบแล้วคอนเนอร์บอกว่าถ้าอยากรู้มากกว่านี้ให้พี่รักรู้จักพี่รักมากกว่านี้ให้หาคำตอบเอง ทั้งคอนเนอร์แล้วก็ทั้งคมเนี่ยคือเชียร์มากให้มหาสมุทรจีบพี่รักไง พรุ่งนี้ไปดำน้ำกันไหมคุณ รอเดี๋ยวก่อนครับคุณกลับมาพี่เปาเดี๋ยวเราจะที่ไหน โอเค แล้วอีกประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วกัน เดี๋ยวผมทำอาหารมาให้ เป็นไงกันบ้าง ก็พวกหมึกกับกุ้งอะพี่เขากินดิบได้ปะเฮ้ยพี่ เฮ้ย พี่ปามช่วยกู คนที่หลงไหลกับโลกใต้น้ำมันก็หลงไหลก็คือรักไปเลยนะพี่แอดอะที่เคยรีแอคด้วยกันเนี่ยคือแบบโหลงน้ำนี่คือแบบเหมือนเป็นอยู่ได้อยู่อีกโลกหนึ่งอะเขาชอบมากแทบจะไปทุกอาทิตย์เลยอะตายเกิดอะไร ถ้าคุณอยากให้ผมอยู่ ก็จ่ายมาสิ ก็ให้ไปหมดแล้วไง กูจะทิ้งเราไปแบบนี้เหรอ ลูกคุณนะทำไมเขาต้องทิ้งพี่ไปด้วยอะล่ะ แค่พี่กำลังอุ้มท้องลูกของเราอะเนาะพี่ไม่ไหว
อย่ารักใครนะลูก ถ้าลูกไม่อยากเป็นเหมือนแม่ อุ๊ยอุ๊ยได้ละจริงๆออกซิเจนพอไม่มีใต้นี้ลำบากอยู่นะโหเล่นฉากนี้เหนื่อยอยู่นะเนี่ยเก่งนะเนี่ยต่อให้ใจจะอยาก โอ้ รัก สุดยอ เธอ ด มันจะกลับไปเจ็บที่เก่าที่แผลทำฉันเจ็บที่แผลเดิมผมรู้นะ คุณมีใบอนุญาตดำน้ำแต่คุณก็รู้ใช่ไหมมือใหม่เขาไม่ลงไปคนเดียว ต้องมีบัดดี้คุณลงไปคนเดียวไม่ได้ ฉันขอโทษ กินครับครับ คุณเป็นไรหรือเปล่าทำไมถึงแพนิค ทำไมนายชื่อหมาสมุทรอะแปลก แล้วทำไมคุณชื่อต้องรักล่ะ มันก็แปลกเหมือนกันนั่นแหละ ฉันถามก่อน ชื่อเราจะได้คล้องจองกันมั้ง ตกภาษาไทยปะเนี่ย เอาอะไรมาคล้อง ก็ต้องรักมหาสมุทร เพอเจอร์ไร้สาระ คุณต้องรักมหาสมุทรคุณต้องรักผม นายรู้ใช่ไหม ว่าความรักเป็นสิ่งที่เรามโนกันขึ้นมาเองอะฉันที่อยู่แล้ว คุณบอกว่าความรักเป็นเรื่องมโน ใช่ ก็แค่เรื่องที่คิดกันเอาเอง ผมมันผู้ชายขี้มโน นายจะให้ฉันซื้อความรักเหรอ แค่ตอนที่คุณอยู่บนเกาะนี้ ก็ลองซื้อผมดูก่อนสิ ฉันอยากไปบ้านนายอะพาไปหน่อย นี่ค่ะ ของที่พี่บีลืม งั้นมุกกลับแล้วนะ จะไปไหนเราอยู่ด้วยกันก่อน เราเป็นแฟนกันไหม โอเคครับ มี 2-3 ประเด็นที่อยากจะพูดคุยกันใน EP นี้เนาะ เอาพูดของคู่น้องผู้หญิงก่อนละกันนะครับผม จริงๆแล้วคู่นั้นก็เขารู้สึกคือเหมือนกับแบบต่างคนต่างคือไม่มีคนที่ชอบอยู่แล้วแต่คนหนึ่งเขารู้สึกว่าฉันเป็นเลขาพี่รักฉันไม่ต้องชอบก็ได้อะไรอย่างเงี้ยฉันไม่ได้รู้สึกดีกับเขาแต่จริงๆพอเขาหอมหน้าผากก็กลายเป็นว่าจริงๆอะก็รู้สึกดีเหมือนกันชอบเหมือนกันจริงๆแอบชอบมาเหมือนกันไม่ได้ไม่ชอบนะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้ว2คนเนี่ยมีความชอบกันอยู่แล้วแต่มันจะเป็นความรู้สึกของที่มันไม่ถูกแสดงออกมามันเลยไม่รู้ว่าตกลงเขาชอบกันหรือไม่ได้ชอบกันก็เลยกลายว่าถ้าดูแบบนี้ในฐานะคนดูตอนแรกคิดว่าเอ๊ะมันแบบมาหอมหน้าผากเราแบบนี้มันไม่ได้ขอคอนเซนต์หรือเปล่าเพราะว่า EP นี้เขามีการหอมหน้าผากกันนะฮะแต่ตอนแรกคิดว่าเก่งมันไม่โอเคนะถ้าสมมติไปเกิดคนอื่นหรือไปทำกับคนอื่นมันไม่โอเคมากๆถึงจอให้เป็นเลขาของคนที่เรารู้จักหรืออะไรก็ตามมันไม่โอเคแต่สิ่งที่เรื่องพยายามจะบอกว่า normalize มันไม่ได้เป็นเรื่องปกติคือว่ามันโอเคเพราะว่าอีกคนนึงเขารู้สึกดีด้วยก็ใช่ถ้าเขารู้สึกดีด้วยแล้วคุณมาหอมหน้าผากกับมันโอเคไงแต่ถ้าสมมติเขาไม่รู้สึกดีแล้วคุณไปหอมหน้าผากมันไม่โอเคเลยเพราะเขาอยู่ดีก็ไปหอมหน้าผากเขาเลยโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตเขาด้วยรู้สึกว่าอันนี้มันก็ปุบปับเกินไปตรงนี้มันก็รู้สึกว่ามันเป็นความหวานที่มันจะมีความเซนซิทีฟบางอย่างอยู่นิดนึงนะถ้ามาทำกับคนที่เขารู้สึกดีด้วยมันก็คงจะโอเคแต่ทำกับคนที่ไม่รู้สึกดีด้วยก็อาจจะมีความรู้สึกแบบเฮ้ยไม่โอเคเลยกับสิ่งที่ทำอย่างนี้มันเหมือนโดนลุกลามหรือคุกคามนะอย่างนี้ก็นิดนึงที่ EP เขาไม่ได้พูดเอาไว้นะแต่รู้สึกคือเราอาจจะรู้สึกว่าโอเคมันก็จะมีแบบมันมีฟีลลิ่งของการที่ไม่โอเคอยู่ในตรงนั้นแต่ด้วยความที่ตัวละครมันถูกบอกว่าตัวละครมันโอเคพอเขาชอบก็เลยโอเคประมาณนี้แต่ถามว่า2คนนี้รักกันไหมในเมื่อเขาน่ารักที่จริงเป็นพาร์ท2คนที่เวลาดูเขา2คนไม่ค่อยเบื่อนะ
รู้สึกว่าค่อนข้างจะน่ารักมากๆเลยก็รู้สึกว่าโอเคดูแล้วโอเคมากๆด้วย2คนนี้นะครับผมก็คิดว่าเดี๋ยว EP ต่อไปจะมีการขอเป็นแฟนด้วยเนาะคิดว่าน่าจะน่ารักเหมือนกัน2คนนี้แต่แค่นี้มีแค่ประเด็นตรงนี้แหละที่รู้สึกว่ามันละเอียดอ่อนตรงที่มันเหมือนกับแบบมันต้องคอนเซนต์ก่อนนิดนึงอะแต่ความรู้สึกคือมันไม่ได้รับการคอนเซนต์เลยอะไรเงี้ยคอนเซนต์คือความให้ความยินยอมก่อนเนาะอยู่ดีคุณก็มาหอมหน้าผากฉันเลยถ้าสมมติฉันไม่ได้รู้จักคุณหรือฉันไม่ได้ชอบคุณอยู่แล้วอะแล้วดูมันมาดูเหมือนจะไม่ได้ชอบกันแต่แรกด้วยเนาะมันเหมือนกับว่าอยู่ดีมาทำงานให้เขานู่นนี่นั่นทำตามเหมือนกับทำตามเขาสั่งอะไรเงี้ยสุดท้ายคุณก็มาหอมหน้าผากแล้วบอกว่าเป็นของขวัญให้นะสำหรับคนทำดีอย่างเงี้ยมันก็แบบคือถ้าตัวละครมันถูกเล่าไล่ระดับมาว่าเขาเคยรู้สึกดีต่อกันมาก่อนมันคงจะโอเคกับการที่มีฉากนี้แหละแต่คือมันไม่ได้เป็นแบบนั้นมันเลยเหมือนกับว่าโอเคฉันต้องเข้าใจแล้วว่าตัวละครเขารู้สึกดีกับกันอยู่แล้วมันก็เลยทำแบบนี้ได้ตรงนี้นิดนึงโอเคงั้นกลับมาที่คู่หลักของเรานะครับผมคู่หลักของเราต้องรักกับมหาสมุทรคือตัวต้องรักกับมหาสมุทรเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยEP แล้วจะค่อนข้างที่เหมือนกับว่าดูแบบว่าไม่มีทางแน่นอนเลยที่ต้องรักจะชอบมหาสมุทรได้มหาสมุทรเธอเป็นใครเธอเป็นคนแบบอย่างนี้ฉันไม่ชอบหรอกเธอเป็นคนนิสัยแบบตูขี้หลีเธอเป็นคนนิสัยแบบดูเจ้าชู้ฉันไม่ชอบดูเป็นแบบว่ามันจะของเด็ดสักแค่ไหนกันเชียวแต่ประเด็นคือด้วยความที่ต้องรักกับมันมีอะไรที่มันประหลาดนิดนึงตรงที่ว่าเขาต้องมีอะไรก่อนถึงจะเขียนนิยายได้ต้องมีเซ็กส์ก่อนถึงจะเขียนฉากเซ็กส์ได้งั้นเราชอบที่เรื่องเขาพยายามจะให้เห็นว่าตอนที่เขาไปเที่ยวบนเกาะด้วยกันแล้วเสร็จแล้วตัวของมหาสมุทรเนี่ยก็คือพยายามจะเหมือนกับแบบมีการเอาหอยเนาะหรืออะไรสักอย่างนึงที่แบบเอาหอยนี่แหละมาป้อนให้ที่ปากอะไรเงี้ยแล้วตัวเขาอะต้องรักก็จะมีความรู้สึกเขาเป็นคนแบบยั่วๆอยู่แล้วอะคือเขาเป็นคนที่รู้สึกว่าจริงๆเขาเป็นคนที่เรื่องเซ็กกับเขาเป็นเรื่องที่เขาชอบนะเป็นเรื่องสนุกด้วยครับเขารู้สึกว่าถ้าเขาไม่ใช่เป็นเรื่องสนุกเขาจะไม่ทำอะไรแบบนี้แน่นอนนะแต่นี่เขาจะมีความแบบยั่วๆเขาจะมีความรู้สึกว่าอยากจะเทสระบบอย่างนี้อยากจะลองระบบอยากจะเล่นกับระบบดูว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยพอเห็นแบบเขายื่นของมาให้กินฉันก็กินแต่กินในสภาพที่เหมือนกับแบบอมนิ้วเข้าไปด้วยอะคือมันรู้สึกแบบโอเคมันดูเซ็กซี่แหละแต่เวลาในชีวิตจริงถ้าคุณไปทำแบบนี้กับใครนั่นคือคุณกำลังบอกเขาตรงๆเลยว่าฉันอยากจะมีอะไรกับคุณโอเคไหมแต่การที่ตัวของต้องรักเขายอมทำแบบนี้ได้แสดงว่าเขาก็รู้แหละเขาได้ยินปามเมาส์มาไงว่าจริงๆแล้วว่าพี่ของตัวของมหาสมุทรเนี่ยจริงๆเขาก็มีอะไรที่แบบเขาก็เปรียบคนนู้นคนนี้ได้นะคนอื่นคนนู้นคนนี้เขาถึงได้ชอบเขาไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงอะไรเงี้ยเขาก็คิดว่าโอเคถ้าคนนี้ไม่มีได้จริงอ่ะเงินมันซื้อคนนี้ได้ฉันก็จะลองดูนิดนึงอะไรเงี้ยก็มีความแบบไปอมนิ้วเขาขึ้นมานะพออมนิ้วเขาก็เล่นต่อเรื่อยๆว่ะมันก็เลยไหลยาวต่อจนสุดท้ายเหมือนจะจูบกันแล้วแต่มือไปโดนหอยก่อนเป็นแผลแต่ก็ทำแผลเสร็จนะพอทำแผลเสร็จก็จะจูบกันต่อเหมือนจะมีอะไรกันต่อแล้วบอกว่าฉันไม่อยากให้เธอขึ้นเตียงหรอกมันจะมีความประชดประชันแดกดันแต่จริงๆแล้วอยากจะได้เขามากๆอยากจะลองดูสักตั้งหนึ่งว่าเป็นยังไงก็เลยปล่อยให้เขาจูบไปเรื่อยๆนะครับผมพอจูบไปเรื่อยเสร็จแล้วเนี่ยมันเลยมีความแบบพอถึงจุดหนึ่งเขาก็เหมือนกันไล่ลงมาจากหน้าตรงมาถึงข้างล่างแล้วตัวเองก็รู้สึกว่าโอ้โหแบบความสุขแฮปปี้มากกับการมีเซ็กส์ครั้งนี้แต่อยู่ดีเบรกก่อนแล้วเลือกกลับมาที่พักอะไรมาเขียนนิยายจริงๆฉากนี้มันดีตรงที่อะไรมันบอกได้ว่าตัวละครมีเซ็กส์ก็จริงนะแต่จริงๆจุดประสงค์การมีเซ็กส์เพื่อต้องการเขียนนิยายแล้วพอมันถึงจุดหนึ่งที่มันอาจจะยังไม่ได้แบบว่ามีแบบมันยังไม่ถึงจุดที่มันแบบความสัมพันธ์มันแบบสุดยอดหรือเพศสัมพันธ์มันสุดยอดมันก็เลยเหมือนกับแบบเฮ้ยแต่ฉันมีไอเดียการเขียนนิยายมันผุดขึ้นมาแล้วฉันต้องรีบไปเขียนนิยายก่อนมันเลยเหมือนกับแบบถูกกับเบรกอารมณ์แล้วก็ช็อตฟิลมาเขียนนิยายก่อนอะไรเงี้ยซึ่งไอตัวของมหาสมุทรก็งงว่าเอ๊ะตกลงยังไงทำไมอยู่ดีมันเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรตัวเขาก็งงตรงที่ว่าแบบว่าฉันก็ไม่เคยทำใครแล้วเหมือนกับเขาเหมือนกับแบบมาช็อตฟิลหรือตัวเองเขาไม่ชอบฉันนะสุดท้ายเขาทำใครเขาก็ชอบฉันหมดหรือว่าตัวเองแบบว่าไม่เก่งเหมือนเดิมวะมีการมาถามตัวเองด้วยมันทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วมันก็เห็นมองกันลึกขึ้นไปอีกว่าจริงๆแล้วตัวของมหาสมุทรก็เคยมีอะไรกับคนอื่นมาก่อนหน้านี้เราเยอะแยะไปหมดเลยนะแนวขายบริการด้วยซ้ำหรืออาจจะเป็นแนวของการมีเซ็กซ์กับคนนู้นคนนี้ไปทั่วแล้วก็เหมือนกับฉันก็เก่งเรื่องเนี้ยแต่คือเรื่องนี้ทำไมอยู่ดีมีกับเธอแล้วเธอถึงไม่โอเควะจริงๆไม่ใช่เพราะเขามีเรื่องคือมหาสมุทรไม่รู้ไงว่าต้องรักเขาต้องเป็นคนที่มีเซ็กซ์ก่อนถึงจะเขียนนิยายได้ก็เลยแบบว่าโอเคจนมาเขียนนิยายให้จบก่อนแต่พอเขียนเสร็จแล้วงานเสร็จเรียบร้อยเขาก็ไปอาบน้ำในห้องก็แบบอุ๊ยได้ยินเสียงน้ำถ้าคนปกติทั่วไปมันคงจะแบบไม่เดินเข้าไปในห้องน้ำหรอกเนาะแล้วก็ไปดูเขาทำอะไรอะไรเงี้ยแต่นี้มันก็แบบไม่ปกติไงด้วยความที่ต้องยอมรับก่อนนะว่าต้องรักในเรื่องนี้มันจะมีความเป็นเหมือนแบบฉันเสียตังค์ให้คนนี้มาแล้วเพื่อนฉันเสียตังค์ให้คนนี้มาแล้วคนนี้มันต้องทำได้ทุกอย่างนอกจากแค่ดูแลฉันอย่างเดียวอะไรเงี้ยและดูว่าเขาก็จะเป็นคนที่ทำได้ทุกอย่างจริงด้วยคือถ้าสมมติเราจ้างคนมาดูแลเราคนนึงอาจจะเป็นแค่ไกด์ทัวร์หรือเป็นคนที่ดูแลเราในเกาะเราคงไม่กล้าทำอะไรกับเขาแบบนี้ถูกปะแต่อันเนี้ยเพื่อนส่งมาและตัวเขาเองก็มีความยั่วยุในแบบนั้นว่ามันทำได้นะฉันก็อาจจะชอบเธออยู่อะไรเงี้ยและ3คือ
ปาล์มที่เป็นเพื่อนสนิทเขาก็มาเชียร์อีกว่าทำได้ถ้ามันทำได้หมดแล้วมันก็ลงอีหลอบสิถ้าฉันต้องการจะมีเซ็กกับใครสักคนหนึ่งในเวลานี้ฉันก็แค่เสียเงินให้คนนี้มันก็เป็นไปได้เพราะฉันมีเงินอยู่แล้วถ้าไม่ติดเรื่องเงินในกระเป๋าฉันมีนะฉันมีอยู่แล้วงั้นเขาคนเนี้ยฉันก็เสียเงินให้เขาได้มันก็เลยกลายว่ามันก็เลยจะมีความกล้าขึ้นมาอย่างหนึ่งที่ว่าเขาอาบน้ำก็เลยฉันก็เดินเข้าไปห้องน้ำตรงๆเลยไปดูซิเขาอาบน้ำเป็นยังไงอีนี้ก็ไม่ล็อกประตูด้วยไงก็ยั่วๆเหมือนกันถูกป่ะเขาเข้าไปป้าพอไปเสร็จแล้วก็เห็นเขาอาบน้ำอยู่เสร็จแล้วก็โอ๊ยเซ็กซี่อยากสลองถูกป่ะเขาก็เดินเข้าไปเลยไปยุ่งกับเขาเลยไปจับเขาตัวเขาเลยอย่างเงี้ยแล้วก็มีการแบบไปจูบเขาไปอะไรกันแล้วก็ถามเขาเลยว่าเมื่อกี้ที่หาเท่าไหร่แล้วถ้ามีอะไรกับเธอต้องเสียเท่าไหร่แล้วถ้าให้เธอมีอะไรกับฉันหรือเธอต้องแบบมีอะไรกับฉันเนี่ยเธอต้องเสียเท่าไหร่คือมองมันทำให้เห็นว่าบริบทของสายตาที่ตัวต้องรักมหาสมุทรคือเด็กที่ขายตัวคือเด็กที่แบบว่ามีความเหมือนกับว่าฉันซื้อบริการเธอได้ด้วยเงินของฉันฟีลแบบนั้นนะซึ่งตัวของมหาสมุทรเองก็บอกว่าผมแพงนะซื้อไหวหรือเปล่าจบภาพยนตร์นี้ฉันก็ซื้อได้ถูกปะจะกี่บาทฉันก็ซื้อได้บอกว่าแพงนะแต่ว่าซื้อเพราะว่าแพงนะแต่ว่าซื้อได้ถูกปะงั้นกี่บาทฉันมีตั้งใจอยู่แล้วฉันขอเอาแล้วกันก็เลยไปเลยก็เลยแหละยาวตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บปัดตุ๊บเปกันไปนะครับผมแล้วก็กลายเป็นเซ็กซ์ที่อาจจะเป็นครั้งที่ดีที่สุดของต้องรักจนต้องรักรู้สึกแบบโหมันดีมากๆจนดีมากๆจนเหมือนกับว่ารีบไล่เขาไปก่อนกลัวอายกลัวติดใจก็เลยรีบไล่เขาไปก่อนจนเขาก็งงว่าอะไรว่าอยู่ดีเสร็จแล้วก็ไล่เราอะไรอย่างเงี้ยถูกปะแต่ความพีคคือตัวต้องรักเองก็โอ้โหอุปกรณ์การมีเซ็กซ์ครบชุดมากนะคะเตรียมมากระเป๋า2ใบนี่ฉันเต็มได้หลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำหอมมันเยอะแยะรวมถึงการที่เหมือนกับอุปกรณ์ของการมีเซ็กซ์นะครับเป็นถุงเป็นกระเป๋าคือเรียกว่าเตรียมถุงยางทุกไซส์เอาไว้เพื่อไงเราไม่รู้จะเจอสถานการณ์ไหนบ้างเราก็ต้องเตรียมไว้หมดอันนี้เข้าใจได้อันนี้เราก็แบบจริงๆคนทั่วไปถ้าเขาจะบอกว่าเตรียมไปมีเซ็กซ์คิดว่าจะมีโอกาสที่จะมีเซ็กซ์ได้เขาก็เตรียมไปแบบนี้แหละเตรียมไว้หลายๆไซส์เผื่อว่ามันฉุกเฉินนะเวลาไปเที่ยวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขามีคนทำกันเยอะก็เป็นปกติแต่ไม่คิดว่าจะมาเป็นกระเป๋าแบบนี้นะครับผมดูเก็บเรียบร้อยเลย โอเคก็เสร็จแล้วปุ๊บพอมีอะไรกันเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยตัวเองก็เหมือนกับแบบรู้สึกชอบแล้วแหละลึกๆติดใจกับการมีเซ็กซ์ครั้งนี้อยากจะมีอีกอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าการที่พออยากจะมีอีกมันเหมือนกับการที่อยู่กับมหาสมุทรก็รู้สึกว่าคนเนี้ยอย่างน้อยๆฉันก็โอเคเขามากขึ้นแล้วพอเขามีเซ็กกับฉันแล้วฉันโอเคอย่างหนึ่งการที่อยู่ที่นี่มันก็มีอะไรมาจากที่มันน่าเบื่อก็เริ่มไม่ค่อยน่าเบื่อแล้วเพราะว่ามันมีตัวของมหาสมุทรอยู่แต่เนี้ยกลับมาพูดถึงตัวของต้องรักว่าทำไมต้องรักถึงกลายเป็นคนแบบนี้ทำไมเขาเป็นคนติดเซ็กส์ทำไมเขาเป็นคนที่เหมือนกับแบบว่าต้องมีเซ็กส์ก่อนถึงจะเขียนนิยายได้จริงๆแล้วว่าบทมันจะมีความเบียวๆนิดนึงแหละที่อยู่ดีตั้งบุคลิกแปลกๆขึ้นมาให้ตัวละครว่าต้องมีเซ็กส์ก่อนถึงเขียนนิยายได้บางคนทั่วไปอาจจะไม่เป็นแบบนี้หรอกแต่เขาก็ไม่ให้ผลกับตรงนั้นมาเหมือนกันว่าที่ทำไมตัวละครมันถึงมีนิสัยนี้เพราะส่วนหนึ่งคือหนึ่งเขาเห็นแบ็คกราวด์ตัวละครตอนที่ดำน้ำลงไปนะว่าพ่อก็อาจจะทิ้งเขาไปไม่รักแม่ก็สอนมาตลอดว่าอย่ามีความรักเลยลูกความรักมันไม่ดีพี่สาวเขาก็มีความรักเหมือนกันแล้วก็ผู้ชายทิ้งไปตัวให้ตัวเองท้องต้องเลี้ยงหลานคนเดียวมันเลยเหมือนเขาในชีวิตที่ผ่านมามันเห็นด้วยความรักเป็นเรื่องไม่ดีแต่เราไม่รู้เหมือนกันว่าก่อนนี้เขามีแฟนหรือเปล่านะเพราะเพื่อนตัววอริงตันตัวเพื่อนเขาเหมือนพูดเหมือนกับเคยมีแฟนมาก่อนเราเลยไม่แน่ใจว่ามีหรือไม่มีนะแต่ถึงจะมีแฟนก็อาจจะเป็นความรักที่ล้มเหลวและไม่ดีเหมือนกันมันเลยเหมือนกับที่ผ่านมาเจอแต่ความรักที่ไม่ดีมาตลอดเลยพอไม่ดีมาตลอดเนี่ยตัวเขาก็เองรู้สึกว่าเขาไม่ได้เชื่อในความรักแล้วไม่ได้สนใจในความรักไม่ได้เชื่อในความรักแล้วเลยมองว่าการซื้อกินเป็นเรื่องปกติไม่ได้แปลกอะไรถ้าฉันจะโสดฉันจะซื้อกินมองแบบนั้นมากกว่าแล้วก็ไม่ได้เชื่อในเรื่องความรักว่าการที่ฉันมีอะไรกับใครสักคนหนึ่งฉันจะต้องรักเขาได้มันก็เป็นเรื่องของมันเป็นแค่ความชั่วครั้งชั่วคราวมากกว่าคือมองไปเชิงแบบนั้นนะด้วยความที่นั่นแหละเขาไม่ด้วยความที่เขาถูกอยู่ในครอบครัวที่รู้สึกว่าไม่เชื่อในความรักเพราะไม่เชื่อในความรักสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคืออะไรมันอาจจะไม่เคยมีแฟนก็ได้หรือมันอาจจะไม่เคยมีเซ็กส์กับคนรักจริงๆก็ได้คือเซ็กกับคนรักกับเซ็กกับคนที่ไปซื้อมันไม่เหมือนกันนะเซ็กที่คนไปซื้อมันเหมือนความสนุกสนานมากกว่ามันคือความสนุกสนานความเร้าใจความร้อนแรงแต่เซ็กของคนกับคนรักมันจะเหมือนความอบอุ่นนุ่นนวลอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าฉันได้มีอะไรกับคนที่ฉันรักจริงๆอย่างเงี้ยพอมันไม่ได้มีแบบนั้นเนี่ยมันทำให้เขาอาจจะยากต่อการเขียนนิยายก็ได้เพราะว่าเขียนไม่ถูกไงว่าการมีเซ็กซ์เป็นยังไงกับคนรักรู้สึกกับแตกต่างกับการที่มีเซ็กซ์ที่แบบไปซื้อกินยังไงมันแยกกันไม่ออกอะไรเงี้ยมันก็เลยมันเลยต้องรู้สึกว่าการที่จะเขียนบทพวกนี้ได้มันเลยต้องมีแรงบันดาลใจหรือมันต้องมีความรู้สึกว่าความลีลาของการมีเซ็กซ์จะได้เอาลีลาตัวนั้นไปใส่ในบทอัศจรรย์ของเราเองเรียกว่าอัศจรรย์แล้วกันบทของการมีเซ็กซ์ในนิยายของเราเองก็เลยกลายว่าพอไปอยู่ที่ชายหาดมีอะไรกันมันเลยมันมีไอเดียปิ๊งแวบขึ้นมาแล้วก็ไปเขียนซึ่งตอนนั้นสำหรับเรารู้สึกมันไม่ได้เกิดเป็นความรักเลยแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เกิดเป็นความรักแต่แค่มันรู้สึกว่าต้องมีเซ็กซ์ละกันถ้าไม่มีเซ็กซ์มันคิดไม่ออกหัวไม่แล่นพ
เพราะว่าถ้ามีเซ็กซ์ฟูดมันจะรู้ว่าอ๋อฉากแบบนี้ต้องเขียนแบบนี้นะเขาต้องผินตัวเราแบบนี้เขาต้องจับตัวเราแบบนี้มันจะได้เอาไปมีแรงบันดาลใจในการไปเขียนนิยายได้มันก็เลยเป็นความแปลกๆของตัวละครต้องรักนิดนึงอะไรเงี้ยก็อาจจะให้เหตุผลด้วยกันเพราะนี่แหละคือเขาไม่ได้มีความรักรู้สึกว่าความรักเป็นสิ่งไม่ดีความรักสิ่งต้องห้ามความรักสิ่งแย่แต่หลังจากนี้มันกลายเป็นว่าเดี๋ยวตัวมหาสมุทรจะทำให้เขาค่อยๆปลดบล็อกกำแพงทีละนิดว่าจริงๆความรักไม่ได้แย่ขนาดนั้นความรักก็ดีเหมือนกันนะแต่เธอแค่ยังไม่ได้เจอคนรักที่ดีเท่านั้นเองขณะเดียวกันตัวมหาสมุทรเขาก็มีปมของเขาเหมือนกันคือพ่อตัดหางไปวัดเขาไม่โอเคเขาออกมาหาเงินตั้งแต่เด็กเนาะทำงานเก็บดูแลตัวเองซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่มันโอเคเหมือนกันแล้วก็อะไรที่มันดีมากๆเหมือนกันว่าเขาดูแลตัวเองได้แต่การดูแลตัวเองได้มันก็ต้องไม่เกี่ยงเรื่องงานมันก็ต้องทำทุกอย่างจนเขาก็รู้สึกว่าทำให้ทุกๆคนจนทุกคนรักเขาใครๆก็เห็นว่าจะเห็นว่าใครๆก็เดินผ่านเขาก็จะทักเขาเพราะว่าเขาช่วยเหลือทุกคนจริงๆแล้วก็เป็นเหมือนลีดเดอร์ของคนในที่นี่เป็นหัวผู้นำว่าแบบช่วยคนนู้นคนนี้เอาเงินมาซัพพอร์ตคนนู้นคนนี้ทำอย่างนั้นอย่างนี้เพื่อจะช่วยคนอื่นๆอะไรเงี้ยซึ่งกลายเป็นว่าทุกคนก็รักแล้วก็เอ็นดูในสิ่งที่เขาทำเนาะแล้วเขาก็เป็นมีค่ามากกว่าที่ทุกคนคิดเลยของดีประจำเกาะไม่ใช่แค่เรื่องของการเขามีเซ็กส์เก่งแต่คือของดีประจำเกาะคือเขาเป็นคนดีที่คนในเกาะรักเขาซึ่งตัวนี้มันก็เป็นสิ่งที่เหมือนแบบพอได้ยินจากหลายๆคนพูดเนาะตัวของต้องรักก็มองมหาสมุทรเปลี่ยนไปเหมือนกันว่าคนนี้จริงๆก็เป็นคนที่น่ารักนะเป็นคนที่ดีนะพอมันมีความรู้สึกที่มันมากกว่าปกติในเรื่องของการมีเซ็กซ์มันดีอยู่แล้วคำว่ารู้สึกว่าเขาเป็นคนดีด้วยมันยิ่งเสริมเข้าไปอีก3คือมันมีการดีฟทอล์กกันคือการคุยกันในเชิงลึกเนาะบนโต๊ะอาหารว่าตกลงครอบครัวเธอเป็นยังไงหรือคุณเป็นอะไรมาก่อนต่างคนต่างอยากสนใจหรือ interest ในสิ่งที่เป็นเชิงลึกของแต่ละคนมากยิ่งขึ้นว่าเราสนใจในความเป็นเชิงลึกของแต่ละคนมากยิ่งขึ้นประวัติที่มันลึกๆมากยิ่งขึ้นหรือเราคุยกันในอะไรที่มันแบบลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะเราจะเริ่มรู้สึกผูกพันหรือสนิทกับเขาโดยที่ไม่รู้ตัวนะซึ่งมันก็เกิดกับตัวของต้องรักมากกว่าที่จะเห็นได้ชัดมากกว่าจริงๆอีกในนึงว่ามหาสมุทรก็เกิดเหมือนกันเวลาเขารู้สึกเป็นห่วงเป็นใยต้องรักมากขึ้นเขารู้สึกว่าเขาก็รู้สึกผูกพันกับคนนี้มากขึ้นโดยที่ไม่รู้ตัวเหมือนกันมันก็เลยเป็นเหมือนกับแบบค่อยๆเกิดเป็นความรักเล็กๆและรวมถึงการที่เวลาไปเห็นเขาอยู่กับคนอื่นฉันก็เริ่มไม่โอเคฉันจะไปเสียตังค์ให้เขามาอยู่กับฉันคนเดียวเท่านั้นอารมณ์แบบมันเลยจะเหมือนมีความรักกับคนที่เรากำลังซื้อกินมีความรักกับคนที่รู้สึกว่าเราจะใช้เงินกับเขาได้แต่ที่เขายอมให้เราเนี่ยไม่ใช่เพราะเรื่องเงินนะแต่เพราะส่วนหนึ่งเขาชอบเราด้วยมันเลยฟีลลิ่งต่างกันนะถ้ามันเป็นการให้เงินเนี่ยเพื่อมีอะไรกับเราบางทีอาจจะดูดาดดื่นจนเกินไปเลยฟีลลิ่งมันจะแบนๆแต่พอเขารู้สึกกับเราด้วยมันจะมีความใส่ใจเพิ่มเข้ามามันจะมีความเห็นอกเห็นใจเพิ่มเข้ามาจะมีความเป็นห่วงเป็นใยเพิ่มขึ้นมาซึ่งตรงเนี้ยมันอาจจะไม่ได้มีกับคนที่เราซื้อเพราะอันนี้มีประสบการณ์เหมือนกันก็คือพาเด็กโฮสต์อย่างเงี้ยไปเที่ยวนู่นนี่นั่นเนาะมันก็คล้ายๆกับที่ต้องรักทำกับมหาสมุทรเลยแหละแล้วเขาก็จะมีความแบบว่ามันมีความน่ารักสดใสของเขามีความน่ารักของเขามีการพูดคุยเก่งๆของเขาแล้วก็คุยกันในระดับเชิงลึกด้วยดีพอพอเราคุยกันมากมันจะเหมือนกับเราจะรู้สึกว่าคนนี้น่ารักจังเลยเนาะถ้าเป็นแฟนด้วยคนดีมันจะมีความรู้สึกแบบนี้อยู่นะแต่เราคิดแบบนั้นไม่ได้เพราะเขาเป็นเด็กที่ให้บริการเรื่องพวกนี้เนาะแต่กับต้องรักมันเกิดแบบนั้นขึ้นมาแล้วมันก็คิดว่าแต่มันก็คือแบบวันไนท์สแตนด์มันจะมีอะไรกับเขาได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยจริงๆเปล่าแต่พอมาคิดแบบนั้นมันก็อาจจะกลายเป็นคิดที่ต้องรักคิดอยู่คนเดียวต้องอาจจะดึงความคิดนั้นกลับมาแต่เราเชื่อว่าเดี๋ยวต่อไปมันจะเห็นอีกฝั่งหนึ่งก็คือตัวมหาสมุทรแสดงออกในท่าทีที่รักต้องรักมากขึ้นพอรักมากขึ้นทำให้ต้องรักรู้สึกว่าครั้งนี้มันไม่ปกติละเพราะจะเห็นในตัวอย่างก็คือเหมือนกับว่ามหาสมุทรบอกว่าถ้าคุณไม่เชื่อในรักก็จริงนะแต่ขอให้คุณจ้างผมให้ไปกับคุณก่อนหรือจ้างผมหรืออยู่ที่เนี่ยถ้าอยู่เกาะเนี่ยขอให้แบบมีผมเป็นแฟนก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวผมพาคุณไปนู่นไปนี่เองแล้วว่าตรงนี้แหละคือจุด turning point ของตัวละครมันคือความรู้สึกคือพอเขาได้อยู่ใกล้กันมากขึ้นได้ไปไหนต้องทำกิจกรรมด้วยกันมากขึ้นรู้สึกว่ามองภาพบางอย่างเปลี่ยนไปมันจะได้เห็นตัวตนของกันมากขึ้นเข้าใจลึกซึ้งกันมากขึ้นตรงนี้มันทำให้ความรักมันก่อตัวขึ้นได้จากคนที่ไม่กล้ามีความรักเลยตรงนี้มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่ากำแพงของตัวต้องรักมันจะบางลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูว่า EP หน้าเนี่ยตัวของมหาสมุทรทำยังไงกับต้องรักให้ต้องรักมันแบบกำแพงตัวนี้มันลดลงเรื่อยๆงั้นสิ่งที่เราเกิดขึ้นในตอนนี้คือถ้าจะสรุปชัดๆก็คือว่ามันจะเป็นเรื่องของความมีเซ็กส์ก่อนแต่ความรักมันยังไม่ได้เกิดจริงๆหรอกแต่มันมีความเห็นอกเห็นใจกันแล้วมันมีความสงสารกันแล้วมันมีความรู้สึกแบบว่าชื่นชมกันลึกๆแล้วว่าเขาเป็นคนเก่งจังเลยเป็นคนที่โอเคจังเลยอะไรเงี้ยหลังจากนี้มันคือความที่พอมันเข้าใจในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกตัวเองเกือบหมดแล้วมันจะถึงไปมองเรื่องว่าตกลงคนนี้ฉันรักหรือเปล่าไอความเห็นใจมันจะเริ่มแปลเปลี่ยนเป็นความรู้สึกดีๆที่มันมองข้ามไม่ได้แล้วว่าตรงนี้คือก็ถือว่าเขาเขียนบทได้ดีนะมันเห็นพัฒนาการของความรักต่างๆของตัวละครอะไรเงี้ยแล้วตัวละครแต่ละอย่างที่มีไมค์เขาทำเก่งคือ
เวลาเขาจะให้เหตุผลกับอะไรเขาจะมีเหตุผลรองรับเสมอคือมันมีปมของตัวละครแบบนี้มันถึงทำแบบนี้อะไรเงี้ยแต่มันจะมีความนิดนึงแหละที่เราอยากจะคอมเมนต์นิดนึงคืออีกเรื่องที่สำคัญคือมันจะมีความเบียวๆนิดหน่อยคำว่าเบียวๆคืออะไรมันเหมือนกับแบบมันมีความแบบเราจะเจอแบบนี้หรอความคนคิดแบบนี้จริงๆหรอหรืออะไรเงี้ยหรือมันจะเจอความที่มันลงตัวโป๊ะเช๊แบบนี้เลยจริงๆหรอมันอาจจะไม่มีก็ได้เนาะรวมถึงความที่เหมือนกับแบบอยู่ดีตัวละครก็มีนิสัยประหลาดแบบนี้เรารู้สึกว่าถ้าตัวละครมันจะแบบไปยั่วให้คนอะไรบางอย่างที่จะแบบมีเซ็กส์กันแล้วว่าอันนี้ก็ปกติถ้าสมมติว่าเรามองว่าหนุ่มคนนี้เป็นคนที่เราซื้อได้แล้วเรารู้สึกว่าเราก็อยากจะยั่วเขาหรือว่าเราไปเจอใครรู้สึกว่ามันดูดีเราก็อาจจะเฟลิร์ตเขาแล้วก็อาจจะจ่ายตังค์ให้เขาหรือจะมีอะไรกันก็ได้แล้วว่าอันนี้เป็นปกติมากแต่แค่สิ่งที่มันเป็นในตัวของต้องรักมันมีความไม่ปกติตรงที่ว่าความที่แบบฉันไม่ชอบเธอหรอกฉันน่าเกลียดที่หน้าเธอแต่พอเป็นเรื่องเซ็กส์มันก็เซ็กซี่ว่ะฉันก็อยากได้นั่นหนึ่งแล้วนะสองคือนิสัยที่มันประหลาดแหละมันเลยผิดปกติมันเลยเหมือนกับว่าพอมาบวกกันมาเลยคล้ายว่าต้องรักเป็นคนที่ต้องการมีเซ็กส์กับใครสักคนก็ได้ในเวลานี้เป็นใครก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นคนนี้ก็ได้ใครก็ได้เลยขอให้ฉันมีเซ็กส์ฉันก็แฮปปี้แล้วแต่คือแค่พอมันแจ็คพอตได้เจอตัวของมหาสมุทรเท่านั้นเองมันเลยมีมากกว่าเซ็กส์มันเป็นความรู้สึกที่มันเยอะกว่าคนทั่วไปด้วยแค่นั้นเองงั้นก็ต้องรอติดตามดูต่อในพีหน้าจริงๆก็เป็นแบบเป็นนางเอกสายแซ่บเนาะเป็นเอกสายที่เหมือนกับแบบยั่วๆเฟิร์สผู้ชายอะไรเงี้ยส่วนไอ้ตัวผู้ชายนี่ก็เล่นด้วยสุดฤทธิ์ไม่ปฏิเสธใดๆทั้งสิ้นมันก็จะเป็นฟิลแบบเธอร้อนแรงสุดนึกถึงอะไรตอนที่ดูนี่คือนึกถึงแบบว่าเวลาเราแบบว่าจ้างเด็กโค้ชไปแล้วคือมันก็แบบมันเต็มที่มากเลยมันก็ร้อนแรงแบบนี้แหละมันแบบว่ามันก็เลยเข้าใจว่าอ๋อมันฟีลลิ่งแบบนี้แหละมีเงินเท่าไหร่หรอเดี๋ยวฉันจ่ายโอเคปะมีเงินเอาเงินฟาดหัว ซึ่งจริงๆมันก็ไม่โอเคนะถ้าสมมติคนมีแฟนแล้วไม่ควรอยู่แล้วถูกปะแต่ถ้าสมมติเราคนโสดแล้วเราสึกว่าเรายอมจ่ายตังค์เพื่อเรื่องแบบนี้ได้แล้วสุดท้ายเขาก็มีคนที่ขายบริการแบบนี้ให้เราด้วยเราว่ามันก็คือ situation ของการที่มันคือดีลแบบนึงแหละมันก็อาจจะไม่มีอะไรเสียหายก็ได้ในมุมของเราเนาะแต่เราแค่อย่าไปหลงชอบเขาจนเราเสียความรู้สึกก็พอและสิ่งที่อยากชมอีกอย่างนะคือการถ่ายทำที่ใต้ทะเลคือเก่งกันมากทั้งนักแสดงก็เก่งมากฉากที่ถอดหน้ากากออกมาแล้วหายใจใต้น้ำคือหูเวอร์วังมากนะน้องๆเก่งมากทั้ง2คนเลยนะคือแบบโอ้โหทั้งฟอร์ดพีนี่คือดีมากเก่งมากชมฉากนั้นมากเลยและฉากนั้นสวยมากด้วยแบบสุดยอดมากเป็นฉากที่แบบประทับใจฉากหนึ่งเลยงานยากงานหินนะแต่ถ่ายกันได้แล้วก็เก็บรายละเอียดเกี่ยวกับการดำน้ำครบหมดเลยนะอุปกรณ์อะไรเงี้ยพูดครบหมดเลยรู้สึกว่ามันแบบให้ความสำคัญในการดำน้ำมากๆจริงๆถือว่าเป็นอะไรที่แบบอยากจะชมสุดๆโอเคก็ประมาณนี้ครับขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็4ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับผมก็ต้องลามาสมุดวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย